มื่อ50 ปีก่อนได้มีพรานป่าคนหนึ่งเป็นพรานที่ชำนาญป่าและเดินทางท่องเที่ยวในป่าอยู่เสมอพรานคนนี้มีชื่อว่าโมกพรานโมกนั้นเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเขาได้ฝึกวิชาการเดินป่ามาจากผู้เป็นพ่อและเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นพรานโมกก็สามารถออกเดินป่าด้วยตัวเองได้แล้วเมื่ออายุได้20 ปีพ่อของเขาก็มาตายจากไปด้วยไข้ป่าทำให้เขาต้องอาศัยอยู่กับผู้เป็นแม่จนกระทั่งอายุ25 ปีเขาได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันและมีลูกชายด้วยกัน1 คนเมื่อลูกชายของเขาอายุได้1 ขวบแม่ของพรานโมกที่ช่วยเลี้ยงดูลูกชายก็มาล้มป่วยและสิ่งที่พอจะช่วยรักษาโรคได้นั้นก็คือยาสมุนไพรจากในป่าเมื่อพรานโมกพาแม่ไปหาหมอสมุนไพรประจำหมู่บ้านแล้วหมอเฒ่าก็ได้แนะนำให้เขาเข้าป่าไปหาสมุนไพรซึ่งเป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างหายาก3 ชนิดเพื่อจะเอามาต้มรวมกันและให้แม่ของพรานโมกได้ดื่มกินพรานโมกนั้นเมื่อรู้ว่าจะต้องเข้าป่าลึกเพื่อไปหายาสมุนไพรก็รู้สึกเป็นกังวลอยู่พอสมควรเพราะในป่าลึกนั้นน้อยคนนักที่จะได้เดินทางเข้าไปแต่เขาก็ต้องทำใจและต้องไปให้ได้เพื่อที่จะเก็บสมุนไพรนั้นกลับมาก่อนที่พรานโมกจะออกเดินทางเขาได้บอกให้เมียนั้นดูแลลูกกับแม่ให้ดีและบอกกับเมียว่าจะรีบไปรีบกลับให้เร็วที่สุดพรานโมกอุ้มลูกชายวัย1 ขวบขึ้นจูบและหอมไปทั่วตัวอย่างรักใคร่เมื่อเขากำลังจะออกจากบ้านเพื่อเดินทางเข้าป่านั้นลูกชายของเขากลับร้องไห้เกาะแข้งเกาะขาตลอดเวลาจนเมียของเขาไม่สบายใจนักแต่พรานโมกเองไม่ได้คิดอะไรรู้แค่ว่าลูกชายนั้นติดเขามากเพราะตั้งแต่เมียคลอดลูกชายนั้นเขาก็ไม่ค่อยได้เข้าป่าอีกเลยหรือถ้าจะเข้าไปไม่นานนักเขาก็จะต้องรีบออกมาจากป่าเพราะเขาคิดถึงลูกนั่นเองพรานโมกอุ้มลูกชายเดินไปเดินมาอยู่หน้าบ้านพักใหญ่และพูดคุยกับลูกชายไปด้วยพอหยอกเย้ากันไปได้สักพักลูกชายก็เริ่มอารมณ์ดีขึ้นพรานโมกจึงบอกลูกชายว่าเข้าป่าครั้งนี้เขาจะเอาของขวัญกลับมาฝากซึ่งเขาก็พูดไปตามประสาเพื่อจะให้ลูกชายนั้นอารมณ์ดีโดยที่เขาคิดว่าของที่จะเอามาฝากนั้นก็คงเป็นผลหมากรากไม้หรือของป่าที่พอจะหาได้นั่นเองเขาอุ้มลูกชายจนเด็กน้อยหลับคาอกและเมื่อส่งลูกชายให้กับเมียแล้วเขาก็รีบเดินทางเข้าป่าทันทีพรานโมกเดินทางเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่พบสมุนไพรทั้ง3 ชนิดตามที่หมอสมุนไพรบอกเขาจึงจำเป็นต้องเดินลัดเลาะบุกป่าฝ่าดงเข้าไปอีกจนกระทั่งผ่านไป5 วันเขาก็ได้เดินทะลุไปจนสุดแนวป่าแห่งนั้นและเห็นภูเขาหลายลูกเรียงรายซ้อนกันอยู่ตรงหน้าพรานโมกรู้สึกว่าในครั้งนี้ตัวเองเดินเข้าป่ามาลึกมากกว่าทุกครั้งเพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยดั้นด้นมาจนถึงชายป่าแห่งนี้เลยซึ่งเป็นชายป่าที่เชื่อมต่อกับป่าอีกผืนหนึ่งที่เขาเองก็ยังไม่เคยเข้าไปและป่าแห่งนั้นก็เป็นเขตแดนของเมืองพม่าแล้วเพราะเดินป่าด้วยความรีบร้อนเขาเลยรู้สึกเหนื่อยมากพรานโมกจึงปีนขึ้นไปนอนพักอยู่บนต้นไม้ใหญ่และหลับไปในทันทีและเขาก็รู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งเมื่อต้นไม้ที่เขานั่งพักพิงอยู่ข้างบนเกิดสั่นไหวและได้ยินเสียงช้างร้องดังจนแสบแก้วหูไปหมดแรงสั่นของต้นไม้ทำให้เขาเกือบจะร่วงหล่นลงมาพรานโมกรีบคว้ากิ่งไม้เอาไว้พร้อมกับก้มลงไปมองที่ใต้ต้นไม้แล้วเขาก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตื่นเต้นเพราะใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เขานั่งอยู่นั้นมีช้างตัวโตถึง3 ตัวยืนอยู่ช้างตัวใหญ่2 ตัวที่มีงายาวกำลังยืนจ้องมองกันและส่งเสียงร้องใส่กันอย่างไม่มีใครยอมใครส่วนช้างที่ตัวเล็กกว่าช้างทั้ง2 ตัวนั้นมันมีงาเล็กๆโผล่ออกมาพรานโมกเลยรู้ได้ว่าช้างตัวนั้นเป็นช้างตัวเมียมันยืนห่างออกไปพอสมควรและกำลังจ้องมองดูช้าง2 ตัวต่อสู้กันเมื่อ
มื่อพรานโมกเพ่งมองดูสถานการณ์แล้วเขาก็รู้ได้ทันทีว่าช้างตัวใหญ่ทั้ง2 ตัวนั้นกำลังต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงช้างตัวเมียเขารู้สึกตื่นเต้นมากจนต้องกลั้นหายใจเอาไว้เพราะเหตุการณ์แบบนี้ใช่ว่าพรานป่าจะได้เห็นกันบ่อยๆเขาโชคดีมากที่ได้มาเห็นเข้าช้างทั้ง2 ตัวตะลุมบอลใส่กันมันใช้งาของมันดันอีกฝ่ายและบางครั้งพวกมันก็เซถลามาโดนต้นไม้ที่พรานโมกนั่งอยู่จนเขาต้องกอดกิ่งไม้ไว้แน่นเพื่อไม่ให้ตัวเองตกลงไปพรานโมกนั่งมองช้าง2 ตัวต่อสู้กันพวกมันต่อสู้กันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครในขณะนั้นเองเขาก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความดีใจเพราะมีบางอย่างกระเด็นร่วงอยู่แถวนั้นพรานโมกตื่นเต้นเสียยิ่งกว่าที่ได้ดูช้างต่อสู้กันอีกเมื่อได้เห็นสิ่งนั้นแววตาของเขาก็ส่องเป็นประกายแวววับเพราะเขาคิดว่าสิ่งนี้แหละที่จะเป็นของขวัญจากป่านำกลับไปให้ลูกชายที่บ้านพรานโมกนั่งอยู่บนต้นไม้อย่างใจเย็นจนเวลาผ่านไปนานพอสมควรและช้างตัวหนึ่งก็ได้พลาดท่าถูกอีกตัวทำร้ายจนสะบักสะบอมแล้วหันหลังวิ่งหนีหายเข้าป่าไปส่วนช้างตัวที่ชนะก็เดินเข้าไปใกล้ช้างตัวเมียพร้อมกับส่งเสียงร้องดังและเดินเคียงข้างตัวเมียหายเข้าไปในป่าอีกด้านหนึ่งเมื่อพรานโมกเห็นว่าช้างเดินหายเข้าป่าไปหมดแล้วเขาจึงรีบปีนลงจากต้นไม้และรีบวิ่งไปตรงจุดที่ช้างทั้ง2 ตัวได้ต่อสู้กันเขายิ้มออกมาด้วยความดีใจเมื่อเห็นเศษปลายงาช้างร่วงอยู่พรานโมกจ้องมองด้วยความตื่นเต้นและเลือกเก็บปลายงาช้างชิ้นที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมาเขาจ้องมองเศษปลายงานั้นด้วยความดีใจงากำจายใช่แล้วงากำจายข้าช่างโชคดีจริงๆพรานโมกพนมมือไหว้โดยที่มีงากำจายอยู่ในอุ้งมือหลังจากนั้นเขาก็เก็บเศษปลายงาช้างใส่ลงในย่ามแล้วรีบเดินออกหาสมุนไพรทั้ง3 อย่างไม่นานนักเขาก็เจอสมุนไพรทั้งหมดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่ช้าง2 ตัวต่อสู้กันเมื่อเก็บสมุนไพรทั้ง3 ชนิดได้เพียงพอแล้วพรานโมกก็รีบเดินทางออกจากป่าทันทีและเมื่อกลับมาถึงบ้านเขาได้นำสมุนไพรทั้ง3 ชนิดนั้นไปให้หมอสมุนไพรของหมู่บ้านทันทีหมอเฒ่าก็ได้ทำการต้มยาหม้อตามตำราแผนโบราณเมื่อแม่ของพรานโมกได้กินยานั้นไม่นานก็หายเป็นปกติดีและช่วยดูแลหลานได้เหมือนเดิมเมื่อพรานโมกรักษาแม่จนหายดีแล้วเขาก็เดินทางไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อพบกับพระรูปหนึ่งที่เขานับถือหวังจะให้ท่านนั้นปลุกเสกงากำจายที่เขาได้มาเมื่อไปถึงเขาได้พูดคุยกับพระวัยชรารูปนั้นและได้นำงากำจายออกมาให้ท่านดูพระรูปนั้นเพ่งมองดูแล้วก็พยักหน้ายิ้มให้อย่างยินดีเจ้าโชคดีมากนะพรานโมกงากำจายนี่ใช่ว่าใครจะได้มีครอบครองแล้วชีวิตเองจะดีขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งลูกหลานของเองด้วยขอรับกราบรบกวนท่านช่วยปลุกเสกให้สักหน่อยเถิดได้สิจะจำเอาไว้นะไม่ว่าอะไรที่คนทั่วไปบอกว่าศักดิ์สิทธิ์หรือดีเยี่ยมสิ่งเหล่านั้นมันสู้ความดีในตัวของเราไม่ได้หรอกสิ่งดีก็ต้องอยู่คู่กับคนดีๆเข้าใจไหมหลังจากได้ปลุกเสกงากำจายแล้วพลานโมกก็เก็บงากำจายนั้นติดตัวตลอดเวลาเขาเองก็ยังไม่ได้บอกใครว่าตนเองมีงากำจายอยู่กับตัวมีเพียงเขาและพระรูปนั้นที่รู้หลังจากมีงากำจายติดตัวแล้วชีวิตของพรานโมกก็ดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าเขาจะทำอะไรค้าขายอะไรหรือพูดคุยกับใครก็สะดวกราบรื่นไปเสียหมดแต่เขาก็ไม่ลืมที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระรูปนั้นเสมอมาคือตั้งตนอยู่ในความดีไม่ทำผิดศีลธรรมและมีเมตตาคอยช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จะทำได้
กระทั่งพลานโมกนั้นได้ทำมาหากินจนมีฐานะที่ดีขึ้นและได้กลายเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนั้นเพราะชาวบ้านทั่วไปให้ความนับถือและเกรงใจเมื่อพลานโมกได้ขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเขาก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่และเป็นที่น่าแปลกใจเพราะไม่ว่าเขาจะพูดอะไรหรือกล่าวตักเตือนใครคนนั้นก็มักจะรับฟังเชื่อฟังและยอมรับในตัวเขาเสมอมาแถมในช่วงนั้นทางชายป่าที่ติดกับหมู่บ้านของพรานโมกได้มีการลักลอบตัดไม้กันหนักขึ้นพรานโมกเลยต้องทำงานหนักมากขึ้นคือการออกไปดักจับคนลักลอบตัดไม้และเมื่อเจอหรือจับคนตัดไม้ได้เพียงแค่พรานโมกพูดคุยบอกกล่าวแม้คนกลุ่มนั้นจะเป็นอันธพาลพวกเขาก็เชื่อฟังและไม่กลับมาตัดไม้อีกสิ่งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับเสียสงนายทุนที่เป็นผู้ว่าจ้างให้คนเข้ามาตัดไม้และเป็นผู้มีอิทธิพลในแถบนั้นเสียสงได้ให้คนเข้าไปสืบดูจนรู้ว่าพรานโมกหรือผู้ใหญ่โมกนั้นมีของดีติดตัวนั่นก็คืองากำจายและงากำจายได้ทำให้ชีวิตของพรานโมกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆที่สำคัญผู้คนต่างเกรงขามงากำจายนั้นจะทำให้ผู้ที่ครอบครองมันเป็นผู้ที่มีอำนาจบารมีเมื่อเสียสงได้รู้เรื่องราวทั้งหมดก็อยากจะได้งากำจายไว้ครอบครองบ้างเขาจึงส่งคนมาขอซื้อจากพรานโมกในราคาที่สูงมากแต่พรานโมกก็ไม่ยอมขายเพราะเขาตั้งใจจะเก็บงากำจายนี้ไว้ให้ลูกชายเมื่อพรานโมกไม่ยอมขายงากำจายเสียสงก็โกรธมากและได้ข่มขู่พร้อมกับสั่งให้คนคอยก่อกวนพรานโมกและครอบครัวอยู่ตลอดลูกชายของพรานโมกนั้นชื่อว่ามานะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักเมื่อรู้เห็นการข่มขู่จากเสียสงส่วนพรานโมกก็โกรธเคืองไม่น้อยที่เสียสงนั้นอยากได้งากำจายและข่มขู่ตนเองกับครอบครัวเขาไม่คิดว่าเสียสงจะต้องการงากำจายมากถึงเพียงนี้ที่บ้านหลังใหญ่โตของเสียสงนั้นเขากำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับลูกน้องซึ่งลูกน้องของเขาต่างก็เป็นโจรเป็นนักเลงและเป็นคนที่ไม่น่าคบหาด้วยเลยนายจะต้องการงากำจายนั้นไปทำไมกันพวกเองไม่รู้อะไรงากำจายนั้นเป็นของดีของศักดิ์สิทธิ์ใครมีไว้ครอบครองก็จะช่วยส่งเสริมให้มีอำนาจมีบารมีมากขึ้นดูอย่างไอ้พรานโมกมันสิมันเป็นแค่พรานชาวบ้านจนๆโง่ๆแต่พอได้งากำจายมาครองกลับได้เป็นผู้ใหญ่บ้านมีแต่คนนับถือสั่งใครก็ได้ถ้าข้าได้เป็นเจ้าของงากำจายนั้นไม่แน่นะข้าอาจจะยิ่งใหญ่มากกว่านี้อีกพรานโมกนั้นแม้จะโดนเสียสงขู่ในหลายๆเรื่องแต่เขาและครอบครัวก็ยังคงใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิมหลายวันต่อมาเสียสงก็ได้ส่งคนมาเจรจาขอซื้องากำจายจากพรานโมกอีกครั้งโดยในครั้งนี้เสียสงได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงินจำนวนมากกว่าทุกครั้งแต่พรานโมกก็ยังคงปฏิเสธเหมือนเดิมทำไมไม่ขายให้เขาล่ะพ่อจะได้จบเรื่องกันไปพ่อไม่อยากขายให้คนพาลและของแบบนี้ก็ไม่ใช่ของซื้อของขายที่สำคัญพ่ออยากจะเก็บไว้ให้เองนี่เป็นของขวัญจากป่าที่พ่อได้มาและเอามาฝากเองมานะซึ่งตอนนี้เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วเขาไม่ได้ต้องการเงินจำนวนมากมายที่นายทุนคนนั้นเสนอให้แต่เขาเป็นห่วงความปลอดภัยของผู้เป็นพ่อเขากลัวว่าสักวันพ่อนั้นอาจจะมีอันตรายเพราะงากำจายก็ได้แล้วสิ่งที่มานะกังวลนั้นก็เป็นความจริงเพราะในเย็นวันหนึ่งหลังจากที่เขากับพ่อได้กลับมาจากทำธุระในระหว่างที่เดินทางกลับบ้านนั้นก็ได้เจอเข้ากับกลุ่มลูกน้องของเสียสงสวัสดีพลานโมกสบายดีหรือเปล่ามานะและพลานโมกหันไปตามเสียงทักและพลานโมกก็ปิดปากเงียบไม่ยอมคุยด้วยแกนี่มันดื้อด้านจริงๆนะพลานโมก
งากำจายอันเล็กๆฉันขอซื้อในราคาที่แพงมากแต่แกกลับไม่ยอมขายแบบนี้ฉันก็ยิ่งอยากจะได้นะสิพลานโมกเหล่มองตามานะแล้วทั้งสองก็หันหลังวิ่งเข้าไปในป่าข้างทางทั้งสองวิ่งอย่างสุดฝีเท้าและได้ยินเสียงคนวิ่งไล่ตามหลังมาพร้อมกับเสียงปืนที่ยิงไล่หลังทั้งพลานโมกและมานะวิ่งหนีเข้าไปจนสุดทางและดูท่าทีว่าจะหนีไม่ทันเสียแล้วทั้งสองก็เลยหยุดยืนอย่างระวังตัวอยู่ข้างต้นไม้เสียสงได้ทีก็ยิงปืนใส่ทั้งสองคนโดยยิงใส่รอบๆตัวแต่กระสุนนั้นกลับไม่ได้โดนตัวของทั้งสองคนเลยทั้งมานะและพรานโมกต่างกระโดดไปมาหลบลูกกระสุนด้วยความตกใจและภาพนั้นก็ทำให้ทั้งเสียสงและลูกน้องหัวเราะชอบใจกันยกใหญ่ว่ายังไงพรานโมกจะส่งงากำจายให้ฉันดีๆหรือจะให้ลูกน้องของฉันเข้าไปค้นตัวพรานโมกยังคงยืนนิ่งไม่ตอบอะไรจากนั้นเสียสงก็ยิงปืนใส่หน้าอกของพรานโมกทันทีมานะตกใจสุดขีดที่เห็นพ่อค่อยๆทรุดลงและมีเลือดสีแดงฉานไหลออกมาเปื้อนเสื้อเต็มไปหมดถ้าแกยังดื้อด้านคนต่อไปที่ฉันจะยิงก็คือลูกชายของแกเมื่อพลานโมกได้ยินเสียสงพูดอย่างนั้นก็ยกมือขึ้นห้ามปรามได้ฉันให้แล้วฉันยอมแล้วเสียสงยิ้มออกมาด้วยความดีใจแต่จู่ๆลูกน้องที่ยืนอยู่ด้านหลังก็ยิงเสียสงทันทีเมื่อเสียสงโดนยิงก็ยืนนิ่งชะงักงันแล้วหันกลับไปมองลูกน้องคนสนิทด้วยความแปลกใจเพราะเขาไม่คิดว่าลูกน้องจะหักหลังตนเพื่องากำจายที่ตนเองอยากได้ขอโทษด้วยนะเสียของดีใครๆก็อยากได้เสียสงแข็งใจยิงตอบโต้ทำให้ในตอนนี้กลุ่มคนด้านหน้าได้แบ่งออกเป็นสองฝ่ายและกระหน่ำยิงใส่กันด้วยความชุลมุนมานะได้ทีก็ประคองพรานโมกแล้วรีบพาหนีออกไปจากตรงนั้นทั้งสองเดินลัดเลาะมาจนถึงถนนด้วยความโชคดีพวกเขาได้พบกับชาวบ้านที่กำลังขับรถเก่าๆผ่านมามานะจึงร้องขอให้ชาวบ้านคนนั้นขับรถไปส่งพรานโมกที่โรงพยาบาลแต่พรานโมกที่ถูกเสียสงยิงเข้าตรงจุดสำคัญและทนพิษบาดแผลไม่ไหวเลยสิ้นใจตายก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลมานะได้แต่นั่งอึ้งมองพ่อที่หมดลมไปต่อหน้าและนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นด้วยความเสียใจหลังจากงานศพของพรานโมกเสร็จเรียบร้อยแล้วมานะก็คอยอยู่ดูแลแม่ส่วนกลุ่มของเสียสงที่ยิงกันในป่าเมื่อวันนั้นมานะได้ทราบข่าวหลังจากที่นำศพของพรานโมกมาถึงบ้านแล้วว่าทั้งหมดยิงกันตายโดยไม่มีใครรอดชีวิตออกมาสักคนมานะได้แต่แปลกใจว่าทำไมงากำจายถึงเป็นที่ต้องการมากขนาดนั้นเพราะถึงแม้พ่อจะบอกกับเขาว่างากำจายนั้นศักดิ์สิทธิ์เป็นของดีหายากแต่เขากลับรู้สึกเฉยๆไม่ได้อยากมีไว้ในครอบครองเลยและคิดว่าการที่พ่อเป็นที่นับหน้าถือตาเป็นคนที่ชาวบ้านนับถือคุยกับใครก็มีแต่คนรักใคร่และมีบารมีในตัวเองทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นเพราะพ่อของเขาเป็นคนดีปฏิบัติตัวกับคนอื่นดีมีเมตตาพ่อก็ย่อมได้รับสิ่งนั้นกลับมาคงไม่เกี่ยวกับงากำจายที่พ่อมีอยู่ในเย็นวันหนึ่งแม่ของมานะได้เรียกให้มานะเข้าไปในห้องพระเมื่อมานะเข้าไปเธอก็ดึงหีบใบเล็กออกมาจากใต้ฐานพระพุทธรูปองค์เล็กพร้อมกับเปิดหีบนั้นออกมานะเห็นงากำจายสีนวลคล้ายสีของน้ำผึ้งวางอยู่ในหีบใบนั้นหยิบไปสิพ่อเขาเก็บไว้ให้เองนะมานะหยิบงากำจายมากำไว้แล้วเงยหน้ามองแม่ของเขาคงสังเกตเห็นว่าเขานั้นไม่ได้ต้องการจะเก็บมันเอาไว้เพราะเมื่อพ่อตาย
และหลังจากเสร็จสิ้นงานศพแล้วมานะก็ได้บอกกับแม่ว่างากำจายเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการแย่งชิงทะเลาะเบาะแว้งและเข็นฆ่ากันเธอเลยรู้ว่าลูกชายของเธอไม่ได้ต้องการของสิ่งนี้ตอนนี้งากำจายเป็นของเองแล้วเองจะทำอย่างไรกับงากำจายก็เป็นเรื่องของเองแล้วนะในวันรุ่งขึ้นมานะได้ออกเดินทางไปที่แม่น้ำเขาได้เดินลงไปที่ริมฝั่งและเดินลุยลงไปในแม่น้ำจนน้ำอยู่ที่ระดับต้นขาของเขาเขาได้หยิบของบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อหลังจากแบมือออกงากำจายสีนวลก็สะท้อนกับแสงแดดแลดูสวยงามมานะวางมือลงบนผิวน้ำและตะแคงฝ่ามือให้งากำจายค่อยๆร่วงลงไปในน้ำเขายืนมองจนกระทั่งงากำจายจมหายและไหลไปพร้อมกับสายน้ำสิ่งไหนที่คนแย่งชิงกันและพร้อมจะเข็นฆ่ากันเพื่อสิ่งนั้นก็ไม่ควรจะเก็บติดตัวไว้หรอกขอโทษนะพ่อมานะพูดเบาๆและรู้สึกโล่งใจที่งากำจายได้จมหายไปกับสายน้ำแล้ว